วัสดีค่ะวันนี้นะคะเชฟนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะพาเข้าครัวอีกแล้วนะคะวันนี้เชฟนี้ขอนำเสนอเมนูที่ชื่อว่าสเต็กทูน่าเสิร์ฟพร้อมสลัดมะเขือเทศมอสซาเรลล่าค่ะงั้นแนะนำส่วนประกอบก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็จะมีปลาทูน่ามีมะเขือเทศค่ะมีมอสซาเรลล่า2 อันแล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีเกลือพริกไทยน้ำมันมะกอกแล้วก็บาซามิโกแอซิดค่ะบาซามิโกแอซิดก็คือน้ำส้มสายชูที่ทำจากไวน์แดงองุ่นนั่นเองนะคะไวน์แดงค่ะขั้นตอนแรกเราจะทำอะไรก่อนคะเราจะหั่นเขือเทศให้เป็นแว่นเพื่อทำสลัดก่อนนะคะใช่แล้วก็หั่นมอสซาเรลล่านะคะจากนั้นก็จัดมะเขือเทศกับมอสซาเรลล่าชีสใส่จานนะคะเรียงไว้นะคะอันนี้เราทำสำหรับ2 ที่ใช่ไหมคะใช่ทีนี้เนี่ยเทคนิคในการที่เราวางชีสแล้วก็มะเขือเทศไว้ข้างจานก็คือเราจะเอาไอ้ทูน่าสเต็กทูน่าที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเอามาจัดไว้ใส่ตรงกลางใช่ไหมคะใช่มะเขือเทศที่เหลือนี่ก็จะแบบไม่ทิ้งนะแต่ว่าจะหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็จะทำเป็นซอสหรือเป็นท็อปปิ้งเป็นท็อปปิ้งราดหน้าของปลาสเต็กปลาทูน่าเราหั่นเป็นลูกเต๋าแบบนั้นใช่ไหมคะเล็กๆนะก็จะทำช่วยก่อนจากนั้นก็หั่นหอมลูกเล็กใช้แค่นิดเดียวใช้อาจจะไม่ถึงลูกต้องการแค่กลิ่นมันนิดหน่อยเท่านั้นเองอันนี้หอมนี่เราจะหั่นใส่อะไรคะหั่นใส่เข้าไปในมะเขือเทศค่ะก็หอมเราก็หั่นเป็นลูกเต๋าเหมือนกันนะคะใช่นะครับหอมลูกเต๋าแล้วก็มารวมกับมะเขือเทศที่เหลือเมื่อกี้ที่เราหั่นลูกเต๋าไว้ค่ะจากนั้นเราก็จะทำการหมักมะเขือเทศตัวหอมของเราที่
เราเตรียมไว้นะก็คือไม่มีอะไรมากก็ช้อนน้ำมันเลยแล้วก็ใส่น้ำมันกรอกน้ำส้ม1 ช้อนใส่ไป1 ช้อนโต๊ะเนาะค่ะ1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะจากนั้นเราก็เติมเกลือแล้วก็พริกไทยตามชอบใครกินเค็มกินไม่เค็มก็แล้วแต่แล้วก็คลุกแล้วรสชาติที่ออกมาจะเป็นรสชาติแบบไหนคะมันก็จะมีความหวานของต้นหัวหอมใหญ่แล้วก็ความหวานของมะเขือเทศมันก็จะออกมาแล้วเราก็เอานี่เป็นเครื่องเคียงค่ะปลาบนปลาราดบนปลาสเต็กนะคะค่ะต้องชิมได้ว่ามันรสชาติยังไงทุกคนอาจจะใส่น้ำตาลนิดนึงให้ออกหวานๆหน่อยใช่ไหมคะใช่ไม่เยอะหรอกน้ำตาลนิดนึงเพื่อดึงรสชาติให้มันขึ้นมาแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับนั้นราดสเต็กทูน่านะคะใช่ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มปรุงปลาของเราก็คือใส่เกลือพริกไทยทั้ง2 ด้านใส่ให้ทั่วเลยนะคะใช่ถ้าใส่เกลือพริกไทยตอนนี้มันจะเข้าเนื้อดีสุดถ้าใส่ที่หลังมันจะไม่ค่อยเข้าเนื้อเท่าไหร่แล้วเราจะใส่น้ำมันไปที่เนื้อปลาเลยค่ะเพราะว่าเราจะไม่ใส่น้ำมันบนกระทะนะแล้วก็จะนวดก็จะทาให้มันทั่วคลุกกับเกลือพริกไทยให้เข้าเนื้อเลยนะคะใช่เราจะไม่ใช้น้ำมันเพิ่มแล้วตอนนี้ก็รอกระทะร้อนกระทะเราก็ร้อนแล้วนะเราก็จะเอาปลาลงเข้าไปทอดในกระทะนะคะการทอดทูน่านี่เขาไม่ต้องทอดแบบสุกมากนี่เราสังเกตยังไงคะที่จะบอกว่าดูว่าสเต็กทูน่าพอดีแล้วก็ดูเนี่ยดูช่วงนี้ของมันนะถ้าสมมติมันสุกแล้วมันก็จะเห็นว่าจากเนื้อแดงก็จะกลายเป็นเนื้อขาวค่ะแล้วก็ต้องกะเอาก็อยากให้สุกมากนะคะเดี๋ยวเนื้อมันจะไม่นิ่มใช่ไหมคะใช่เราก็จะมากลับเป็นครั้งแรกนะเลือกกดมันดูที่ว่ามันนิ่มหรือยังแต่บางคนชอบทานสุกทานดิบก็แล้วแต่มันไม่จำเป็นว่าจะต้องข้างในจะต้องดิบสุกก็ได้
ก็จะเอาขึ้นนะอันนี้ได้ที่แล้วใช่ไหมคะใช่เราจะจัดจานนะคะเราก็จะปรุงมะเขือเทศของเราก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้ปรุงอะไรเลยก็คือเราจะเติมเกลือไปใส่เกลือก่อนนะคะแล้วก็พริกไทยจากนั้นเราก็จะเอาน้ำมันมากรอกราดไปทิ้งที่มะเขือเทศให้มันพอชุ่มๆแล้วก็จะเอาปาซิมิโก้ราดลงไปแล้วก็จะมาดูปลาของเราแล้วก็จะหั่นอันนี้ก่อนนะจะเห็นว่าเป็นอะไรที่เราต้องการก็คือขอบสุกแต่ข้างในยังดิบอยู่ก็จะวางบนจานอันนี้ก็คือหน้าตาของทูน่าที่สุกแล้วนะคะแล้วเราจัดวางไว้คู่กับสลัดอันนี้เราทำไงต่อคะก็เราก็น้ำซอสที่เราเตรียมไว้นะคะไว้ข้างๆแล้วก็น้ำราดลงไปหน่อยนะคะโอเคค่ะเสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูสเต็กทูน่านะคะกับสลัดมะเขือเทศนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ